สวยมากเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะคะสวัสดีเช้าวันที่ฝนตกนะคะวันนี้เรามาที่ท่าเรือที่มีตึกสีลุงนะคะที่เขารีวิวกันสวยมากเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะคะนี่ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปทานข้าวทานอาหารกลางวันนะคะแต่ว่าฝนตกหนักมากตอนนี้ที่ป๊อกเกี้ก็คือถ่ายรูปแบบฉ่ำมากทุกคนนี่สวยมากเดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะคะบ๊ายบาย